Port Connection สำหรับการโปรแกรมมิ่งนะครับในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องทำการเช็คเพื่อที่จะใช้อุปกรณ์สื่อสารนะครับเพื่อที่จะเขียนโปรแกรมเนี่ยให้ได้ตามต้องการอย่างเช่นเราต้องการกดสวิตช์เนี่ยที่ขาใดขาหนึ่งเราต้องการให้ไฟออกเนี่ยที่ขาใดขาหนึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าขานั้นน่ะมันใช้สำหรับทำอะไรมันคือขาดิจิตอลหรือขาอนาล็อกนั่นเองครับผมในภาพตัวอย่างนี้ก็คือเป็นเรื่องการเอาข้อมูลเนี่ยถ้าดูจากภาพขวานะครับมันจะเป็นตัวอักษรที่เราเขียนซอสโค้ดเนี่ยเขียนเสร็จแล้วแปลงเป็นเลขฐาน16เราจะทำการอัปโหลดขึ้นใส่ชิปนะครับจากนั้นเราจะทำการที่จะส่งข้อมูลเนี่ยไปยังเครื่อง PC ในภาพนี้ก็จะเป็นพอร์ตสำหรับในการโปรแกรมมิ่งนะครับอย่างตัวนี้ก็คือเสียบชิปลงในตัวแท่นวางสีเขียวๆนะครับเมื่อเสียบเข้าไปเสร็จเราก็จะสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเนี่ยใส่เข้าไปได้แต่เราจะต้องต่อสังเกตดูจะมีช่อง USB เราจะต้องต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะเขียนโปรแกรมลงนะครับตัวนี้เขาก็เลยเรียกว่าตัวโปรแกรมเมอร์นะครับตัวนี้ถามว่ามันดีกว่าตัวแบบทั่วไปยังไงตัวนี้ก็คือเขาจะโปรแกรมเมอร์ใส่ชิปเลยแล้วเราก็จะเอาชิปที่ว่าเนี่ยไปทำการที่จะต่อวงจรทันทีเลยไม่ต้องไปเสียบลงในบอร์ดทดลองนะครับซึ่งตัวพวกบอร์ดทดลองอันนั้นถ้าสั่งกันเยอะๆเนี่ยราคาแพงแต่ถ้าสั่งแต่ชิปเนี่ยถ้ายกตัวอย่างชิปบางตัวราคาประมาณ40 บาทเองแต่ถ้าซื้อบอร์ดหนึ่งเลยราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณมีตั้งแต่180จนถึง800 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต connecting แบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับถามว่าบลูทูธในปัจจุบันเนี่ยมันนอกจากในตัวพวกลำโพงบลูทูธหรือว่าเป็นหูฟังบลูทูธแน่นอนมันก็จะมีการสื่อสารการเบิร์นโปรแกรมหรือการสื่อสารข้อมูลเนี่ยแบบบลูทูธด้วยสมัยโบราณบลูทูธเมื่อเรามีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราจะทำการเหมือนสั่งปิดก่อนเพราะเรากลัวเปลืองไฟแต่ปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะเปิดไฟบลูทูธเนี่ยเปิดใช้งานเขาเนี่ยได้ตลอดนะครับไม่ต้องกลัวว่าบลูทูธเนี่ยมันจะทำให้เครื่องแบตหมดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีความฉลาดมากขึ้นนะครับแต่ว่าถามว่าประสิทธิภาพมันดีเท่ากับบลูทูธรุ่นก่อนๆไหมมันก็จะประสิทธิภาพลดทอนนิดนึงแต่ว่ามันทำให้เน้นเรื่องการประหยัดพลังงานกันมากกว่าในบอร์ดรุ่นใหม่ๆในการต่อไมโครคอนโทรลเลอร์หลายๆตัวก็นิยมใช้บลูทูธนะครับถ้าเป็นรุ่น Intel จะมีรุ่น Intel 101ที่เป็น Arduino นะครับรุ่นนี้เขาจะใช้บลูทูธในการสื่อสารซึ่งถามว่าตัวนี้ราคาก็ค่อนข้างแพงหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ของ Intel ปัจจุบันนี้รู้สึกหาซื้อยากแล้วผมโชคดีได้มาบอร์ดหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ารีบซื้อก่อนอีกหน่อยจะไม่มีขายแล้วต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเขียนโปรแกรมแบบเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าจริงๆก็คือ OTA นั่นเองนะครับสังเกตภาพดูจะมีมันไม่ได้เชื่อมต่อกับ Communication Port อะไรเลยมันจะเชื่อมต่อว่า Network Port ถ้าตามภาพด้านซ้ายนะฮะข้อดีของเขาคืออะไรคือการต่อไฟเราไปต่อไฟข้างนอกเลยสมมุติเราไปเสียบบอร์ดตัวเนี้ยไว้ที่ข้างฝาถามว่าเราต้องเสียเวลาเอาสาย USB แล้วเราปีนบันไดขึ้นไปหรือเอาสาย USB ยาวๆในการเสียบเพื่อที่จะโปรแกรมมิ่งมันไหมไม่จำเป็นฮะเราใช้การเขียนโปรแกรมแบบ
OTA แบบนี้ซึ่งทำให้เป็นไงครับเราสามารถเขียนโปรแกรมเนี่ยได้จากในวงแลนเครือข่ายแต่ถ้าจะแอดวานซ์กว่านั้นแบบได้ทุกที่ทุกเวลามันก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งเป็นของ Spark Core หรือเป็นของ Proton นะนั่นเองนะซึ่งค่ายนี้รู้สึกจะชื่อ Particle บอร์ดนี้ก็คือเขาจะใช้การคอนโทรลการเชื่อมต่อเนี่ยผ่านทางโทรศัพท์มือถือไม่ใช่ว่าการเชื่อมต่อผ่านมือถือตลอดนะแต่หมายความว่าเขาสามารถที่จะเซตอัพผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านเครือข่ายทำให้เขาสามารถที่จะผมอยู่ที่บ้านผมสามารถที่จะโปรแกรมมิ่งบอร์ดตัว Particle เนี่ยได้จากสมมติอยู่ที่อเมริกาผมสามารถที่จะคอนโทรลมันได้เพราะว่าอะไรถ้าผมต่ออินเทอร์เน็ตได้บอร์ดตัวนั้นต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงเครือข่ายเป็นคลาวด์แล้วก็ดึงเฟิร์มแวร์ที่ผมเขียนเสร็จเนี่ยโยนขึ้นไปเครือข่ายเขาก็จะโยนลงไปที่บอร์ดของเขาก็จะทำการเขียนโปรแกรมเป็นอย่างที่ผมต้องการเลยสิ่งที่น่ากลัวถ้าเกิดแฮกเกอร์เขาอะไรดีเขารู้รหัสผมเขาสามารถที่จะคอนโทรลบอร์ดของผมให้ทำอะไรก็ได้อย่างเช่นสั่งให้มันไปวางระเบิดหรือว่าให้ทำลายอะไรบางอย่างที่คนเขาห้ามกันอย่างเช่นไปสับคัทเอาท์อะไรอย่างนี้ลงก็สามารถทำได้นะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในการที่จะใช้ IoT ด้วยจริงๆมันก็น่ามีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง security ของ IoT เหมือนกันนะครับในส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็นการต่อแบบ in circuit debug programmer นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมผ่านตัวเรียกว่าวงจรของโปรแกรมเมอร์เหมือนกันโปรแกรมเมอร์มันไม่ใช่คนนะครับแต่โปรแกรมเมอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์เนี่ยเขาสามารถที่จะมันมีคำว่า debugger นั่นเอง debug ก็ความหมายก็คือตรวจสอบว่าอุปกรณ์นั้นเนี่ยมันเกิดerror อะไรงี้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว in circuit debugger programmer นะครับเขาสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเนี่ยลงในบอร์ดของตระกูล STM32 หรือว่า STM8 ได้นะฮะในส่วนของพวกปิ๊กพวกอะไรอย่างนี้ก็จะมีของค่ายเขาเหมือนกันในการที่จะต่อวงจรพวกนี้ถามว่าทำไมต้องแยกตัวเขียนโปรแกรมออกจากบอร์ดตัวทำไมไม่รวมกันไปเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการออกแบบตัวบอร์ดไมโครคอนอย่างเช่นตัวทำงานกับตัวเขียนโปรแกรมเนี่ยถ้ามันแยกกันแล้วเราต้องเขียนตัวโปรแกรมเนี่ยหลายๆตัวก็กลายเป็นว่าเราต้องซื้อตัวโปรแกรมเนี่ยราคาแพงอยู่ในบอร์ดด้วยซื้อตัวโปรแกรมเนี่ยตัวเดียวแล้วก็ซื้อบอร์ดแบบไม่มีตัวโปรแกรมทำให้เราลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะมากเลยครับในสรุปนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อในพอร์ตนะครับเพราะว่าเรื่องพอร์ตเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราเขียนโปรแกรมหรือเราเซตพอร์ตไม่ได้ในพอร์ตเนี่ยมันจะมีส่วนที่เรียกว่าเราจะต้องทำการลงตัวไดเวอร์นะครับซึ่งถ้าเราลงไดเวอร์ไม่ถูกต้องหรือว่าเซตค่าองค์ประกอบของบอร์ดเนี่ยไม่ถูกเราจะไม่สามารถเขียนโปรแกรมลงบอร์ดได้นะฮะมันจะไม่เหมือนในการเขียนโปรแกรมด้านซอฟต์แวร์ที่เราจะทำการถูไทยแล้วก็คอมไพล์ผ่านได้มันจะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะมันจะมีเรื่องอะไรบ้างเขาจะมีเรื่องค่าของความเร็วในการเขียนโปรแกรมลงบอร์ดมันจะมีค่าเรื่องไฟฟ้าในการกระตุ้นกระแสมันจะมีเรื่องการส่งผ่านข้อมูลในเรื่องพอร์ตนะครับมันเป็นเรื่องที่เอาไว้สำหรับ
เป็น input สำหรับบอร์ดเนี่ยในการที่เราเขียนโปรแกรมลงนะครับถ้าเราเซตพอร์ตเนี่ยไปมันจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งอย่างเช่นพอร์ตชนกันหรือว่าพอร์ตเปิดไว้อยู่เราก็จะเกิดปัญหาหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเสียบพอร์ตไว้หลายๆตัวอย่างเช่นอันเนี้ยผมเป็นเคสสตั๊ดดี้เลยผมเสียบอันนึงไปเป็นของ Arduino อีกอันนึงไว้เป็นของบอร์ด ESP 32เงี้ยนะฮะปรากฏว่าผมเขียนโปรแกรมไปสำหรับ Arduino แล้วไปลงตัว ESP 32มันก็ทำให้เกิดความสับสนแล้วก็error ขึ้นนะครับวิธีเลยก็คือพยายามแยกอย่าต่อหลายบอร์ดรวมกันนะครับเพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะทำให้เราสับสนว่าบอร์ดนี้เราต้องทำการอัพโปรแกรมลงไปอีกบอร์ดหนึ่งเรายังไม่ได้ต้องการอัปโหลดโปรแกรมมันไปปรากฏว่าสลับกันให้ถอดตัวที่เรายังไม่ได้ใช้งานก่อนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องพอร์ตคือเรื่องสาย USB นะครับสาย USB เนี่ยสำคัญมากสมัยก่อนผมจัดอบรมแล้วไปซื้อพวกสาย USB แล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นสาย USB คุณภาพต่ำของจีนปรากฏว่าบอร์ดพังทั้งที่ไม่รู้สาเหตุตัวสาย USB ราคาประมาณ20 บาทแต่ว่าตัวบอร์ดไมโครคอนเนี่ยราคาตอนนั้นซื้อประมาณ400 บาทปรากฏว่าพังไป 2-3 บอร์ดโดยไม่รู้สาเหตุมาพิสูจน์รู้ทีหลังว่าเป็นที่สาย USB นี่เองทดสอบอย่างไรทดสอบด้วยการใช้ตัวมันจะมีตัวเขาเรียกเป็นเหมือนพอร์ตเสียบมาแล้วจะมีพินแยกจากนั้นให้ทำการเช็คว่ามันเกิดการกราวกันหรือเปล่าพอมันเกิดการกราวกันมันก็จะทำให้บอร์ดเนี่ยพังนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับไฟขั้วบวกขั้วลบมันชิดกันมันก็เลยทำการลัดวงจรแล้วมันก็พังนะครับก็ขอจบบทนี้เท่านี้ครับผม